สัญญาณวันสิ้นโลกนับแต่เมื่อประการมนุษย์คิดอยู่เสมอว่าจักรวาลจะดำรงอยู่ตลอดไปความผิดพลาดประการนี้คือแก่นกลางของปรัชญาแนววัตถุนิยมของกรีกตลอดจนศาสนาแบบพหุเทวนิยมของซูเมเรียนและอียิปต์สาเหตุสำคัญที่เกิดความเชื่อผิดๆอย่างนี้มาจากการที่คนจำนวนมากไม่ล่วงรู้ถึงสัจธรรมที่เปิดเผยโดยศาสนาของพระผู้เป็นเจ้าหรือเป็นเพราะว่าการมองข้ามสัจธรรมเหล่านั้นในยุคต้นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับล่างอาจจะเข้าไปมีอิทธิพลต่อวิธีคิดที่ผู้คนใช้สร้างความเชื่อผิดๆดังกล่าวอย่างไรก็ตามในปัจจุบันมีการยอมรับกันอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ว่าจักรวาลมีจุดเริ่มต้นและจะถึงแก่การอวสานในเวลาใดเวลาหนึ่งในอนาคตอย่างแน่นอนอัลกุรอานเปิดเผยความจริงอันยิ่งใหญ่ดังกล่าวให้สาธารณะได้ประจักษ์นับแต่ถูกประทานลงมาเมื่อ 1,400 ปีมาแล้ววันหนึ่งจักรวาลจะล่มสลายไปในที่สุดหรืออีกในหนึ่งวันอวสานจะมาถึงอย่างแน่นอนเรื่องนี้ไม่มีข้อกังขาใดๆและเพราะว่ายามอวสานนั้นจะมาถึงไม่มีการคลางแคลงในข้อนั้นและเราไม่ได้สร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินและสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองเพื่ออื่นใดเว้นแต่เพื่อความจริงและแท้จริงยามอวสานนั้นจะมีมาอย่างแน่นอนกฎเกณฑ์อันสมบูรณ์แบบที่ดำเนินมาโดยไม่มีข้อบกพร่องร่วมหลายพันล้านปีนั้นเป็นผลงานของพระผู้อภิบาลผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งและกฎเกณฑ์นี้จะดำเนินไปสู่อวสานอันทรงเกียรติตามพระบัญชาของพระองค์ในช่วงเวลาที่พระองค์ทรงกำหนดเอาไว้ทั่วทั้งจักรวาลและทุกสิ่งที่อยู่ในจักรวาลทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตจากที่ใหญ่ที่สุดจนถึงที่เล็กที่สุดจะถูกทำลายไปในที่สุดนอกจากจะประกาศถึงอวสานของโลกแล้วอัลกุรอานยังอธิบายถึงเหตุการณ์เป็นขั้นเป็นตอนอย่างละเอียดโดยคำเริ่มต้นว่าเมื่อชั้นฟ้าทั้งหลายแตกออกเมื่อทะเลมีไฟลุกโชนขึ้นเมื่อภูเขาถูกฉีกและกระจัดกระจายเมื่อดวงตะวันดับแสงอวสานของโลกจะเป็นความหายนะชนิดที่โลกไม่เคยประสบมาก่อนอัลกุรอานบางองค์การกล่าวเอาไว้อย่างชัดเจนว่าอวสานของโลกที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นี้กระตุ้นความสนใจมาทุกยุคทุกสมัยในสมัยของท่านศาสดามุฮัมมัดประชาชนก็ต้องการทราบเวลาของวันอวสานพวกเขาถามเจ้าถึงยามอวสานนั้นว่าเมื่อใดจะถูกกำหนดขึ้นท่านศาสดามุฮัมมัดขอความสันติจงมีแด่ท่านได้รับพระบัญชาให้ตอบคำถามนี้ว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นอยู่ที่พระผู้อภิบาลของฉันเท่านั้นนอกจากจะทรงปิดบังมิให้มนุษย์ล่วงรู้ถึงเวลาของวันอวสานแล้วพระผู้เป็นเจ้าได้ทรงเปิดเผยให้ท่านศาสดามุฮัมมัดทราบถึงเหตุการณ์และสัญญาณบางอย่างที่บ่งชี้ให้เห็นว่าวันอวสานได้ใกล้เข้ามาแล้วสารคดีที่ท่านกำลังชมอยู่นี้จะพูดถึงสัญญาณบอกเหตุสำคัญที่ท่านศาสนทูตของพระเจ้านำมาเปิดเผยให้ทราบว่าวันอวสานได้ใกล้เข้ามาแล้วสงครามและอนาธิปไตยเมื่อใกล้กำหนดยามอวสานแล้วจะมีอัลฮัจญ์มากและอัลฮัจญ์หมายถึงการเข็นฆ่ายามอวสานจะยังมาไม่ถึงนอกจากจะมีการหลั่งเลือดมาก พ
ผู้คนตกอยู่ในความขัดแย้งมาตลอดประวัติศาสตร์จนกระทั่งสิ้นศตวรรษที่ 19 ความขัดแย้งเหล่านี้เป็นเพียงกิจการของส่วนภูมิภาคมีขนาดเล็กสงครามที่ผูกพันมนุษยชาติทั้งมวลอุบัติขึ้นในศตวรรษที่ 20 ผู้คนหลายล้านต้องสูญเสียชีวิตในระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 นั่นเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผู้คนจำนวนมากต้องไร้บ้านพิการหรือสูญเสียผู้ที่เป็นที่รักไปศตวรรษที่ 20 เริ่มต้นด้วยสงครามครั้นเวลาผ่านไปสงครามได้เพิ่มความป่าเถื่อนมากขึ้นสงครามเกาหลีสงครามเวียดนามความขัดแย้งอาหรับอิสราเอลอิหร่านอิรักและสงครามอ่าวบอสเนียปาเลสไตน์เชสเนียอัฟกานิสถานแคชเมียร์สงครามส่งผลกระทบออกไปในมิติที่ใหญ่โตขึ้นตามเทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่ที่ก้าวหน้าขึ้นการใช้อาวุธนิวเคลียร์อาวุธชีวภาพและอาวุธเคมีชักนำไปสู่การเข็นฆ่าผู้คนจำนวนมากที่น่าสะพรึงกลัวนอกจากนี้ยังเป็นที่ยอมรับกันว่ากระบวนการที่ใช้ความรุนแรงและการก่อการร้ายได้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วในศตวรรษที่ 20 ประชาชนหลายหมื่นคนต้องถูกเข็นฆ่าหรือพิการเพราะปฏิบัติการขององค์กรต่างๆที่ปรากฏขึ้นตามระเบียบวาระทางอุดมการณ์และข้ออ้างของการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติภาพอันทารุณโหดร้ายซึ่งพุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดระหว่างศตวรรษสุดท้ายนี้เป็นหนึ่งในหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงว่าเรากำลังอยู่ในยุคที่ฮาดิสได้อธิบายไว้และวันอวสานนั้นใกล้เข้ามาแล้วการล่มสลายของเมืองใหญ่สงครามและภัยพิบัติเมืองใหญ่จะถูกทำลายและมันจะเป็นไปประหนึ่งว่าเมื่อวันก่อนเมืองเหล่านั้นไม่ได้มีอยู่ที่ผ่านมาเราได้ทราบแล้วว่าเทคโนโลยีทางทหารซึ่งพัฒนาขึ้นในศตวรรษที่ 20 ได้ทำความเสียหายต่อมนุษยชาติอย่างน่าสะพรึงกลัวได้อย่างไรผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดนั้นพบเห็นได้ในเมืองใหญ่ๆทั้งหลายอาวุธนิวเคลียร์ระเบิดที่มีอำนาจการทำลายล้างหน้าเกรงขามขีปนาวุธนำทางด้วยเลเซอร์และอาวุธที่คล้ายคลึงกันเริ่มมีการนำมาใช้ในสงครามเมื่อเร็วๆนี้เองอาวุธมหันตภัยเหล่านี้ทำความวอดวายให้กับชุมชนใหญ่ๆความพินาศอย่างนี้เป็นเรื่องที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนการใช้ระเบิดปรมาณูมีผลให้2 เมืองญี่ปุ่นถูกลบออกไปจากแผนที่เมืองหลวงในยุโรปต้องราบเป็นหน้ากลองเพราะผลของการวางระเบิดที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง
ประวัติศาสตร์ได้เป็นพยานรู้เห็นการทำลายล้างอันหาที่เปรียบไม่ได้จากสงครามของศตวรรษที่ 20 ที่เกิดขึ้นบ่อยจนนับไม่ถ้วนการทำลายล้างที่กระทำต่อศูนย์กลางประชากรที่อยู่กันอย่างหนาแน่นไม่ได้เกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์เท่านั้นเมืองใหญ่ๆบางแห่งถูกทำลายโดยภัยพิบัติทางธรรมชาติแผ่นดินไหวเฮอริเคนและพายุหมุนได้ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงในบริเวณที่พักอาศัยมากมายทั่วโลกณจุดนี้นักวิจัยได้เปิดเผยให้เห็นความจริงอันน่าพิศวงยิ่งคือยุคของเราจะได้พบเห็นภัยพิบัติทางธรรมชาติในระดับและจำนวนที่สูงมากขึ้นจนไม่น่าเชื่อเมื่อเรานำภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ถูกบันทึกเอาไว้ตลอดประวัติศาสตร์มาตรวจสอบเราจะพบว่าขนาดและระดับของมันแตกต่างกันไปจากภัยที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ 20 อย่างมากมายนี่คือข้อพิสูจน์อีกประการหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าวันอวสานที่ฮะดิษระบุเอาไว้นั้นใกล้เข้ามาแล้วแผ่นดินไหววันอวสานจะยังมาไม่ถึงจนกว่าแผ่นดินไหวจะปรากฏบ่อยมากในตอนที่แล้วเราได้พิจารณาถึงภัยพิบัติที่ถล่มทลายเมืองใหญ่ทั้งหลายและได้ทราบแล้วว่าภัยพิบัติได้ทำลายเมืองทั้งเมืองอย่างไรทั้งที่มนุษย์ก่อขึ้นในรูปสงครามและเหตุการณ์ทางธรรมชาติแต่เมื่อเราตรวจสอบภัยพิบัติทางธรรมชาติเหล่านี้ให้ใกล้เข้าไปอีกสักนิดหนึ่งสัญญาณของวันอวสานอีกประการหนึ่งจะปรากฏขึ้นเบื้องหน้าสายตาของเรานั่นคือแผ่นดินไหวที่ฮะดิษพูดย้ำอยู่บ่อยครั้งตามสถิติของศูนย์ข้อมูลแผ่นดินไหวแห่งชาติในสหรัฐปรากฏว่าเฉพาะปี 1999 เพียงปีเดียวมีแผ่นดินไหว 2832 ครั้งมีคนหลายหมื่นเสียชีวิตในช่วงเวลาดังกล่าวจำนวนและความรุนแรงของแผ่นดินไหวสูงขึ้นเรื่อยๆเช่นกันเรื่องนี้ยืนยันให้เห็นว่าข่าวเกี่ยวกับยามอวสานตามที่ปรากฏในหะดีษนั้นเป็นความจริงความอดอยาก
ความยากจนจะทวีจำนวนมากขึ้นผลกำไรจะถูกแบ่งปันในหมู่คนร่ำรวยเท่านั้นผลประโยชน์จะไม่ตกถึงคนยากจนเลยเมื่อวันสิ้นโลกใกล้เข้ามาหะดีษที่เปิดเผยว่าความอดอยากและค่าครองชีพสูงจนกลายเป็นมิติสำคัญเป็นอย่างยิ่งดูจะเป็นความจริงเร็วขึ้นในปัจจุบันประชาชนจำนวนมากในแอฟริกาเอเชียอเมริกาใต้และยุโรปตะวันออกกำลังเผชิญกับความหิวโหยนักวิจัยในเรื่องนี้เปิดเผยว่า1 ใน 4ของประชากรโลกหรือราว 1,500 ล้านคนมีชีวิตอยู่ภายใต้สภาพทุกข์ยากและอดอยากอย่างไม่น่าเชื่อจากสถิติของปี 2000 คนจำนวน 826 ล้านคนในโลกมีอาหารกินไม่พอเพียงหรืออีกในหนึ่งในทุก6 คนตายเพราะความอดอยากทำไมหรือเป็นเพราะว่าทรัพยากรไม่พอเพียงอย่างนั้นหรือไม่ใช่เลยการกระจายทุนในหมู่ประชาชนโลกที่เป็นไปโดยไม่ถูกต้องและไม่เป็นธรรมนั้นหมายความว่ามีคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถตักตวงผลประโยชน์จากทรัพยากรของโลกขณะที่คนอีกหลายร้อยล้านคนต้องถูกบีบบังคับให้เผชิญกับความหิวโหยความอดอยากและความทุกข์ยากยิ่งกว่านั้นระดับของความไม่เท่าเทียมกันนี้ยังทวีสูงขึ้นนับตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 20หนึ่งในเหตุผลสำคัญยิ่งที่อยู่เบื้องหลังภาพอันน่าเศร้านี้ก็คือประชาชนได้หันเหออกจากการเคารพเชื่อฟังคำสั่งของมโนธรรมของตนเองและคุณค่าทางมนุษยธรรมและจริยธรรมทุกรูปแบบไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้การล่มสลายของคุณค่าทางศีลธรรมจะมีการล่วงประเวณีอย่างเปิดเผยแพร่ดาดดื่นวันสิ้นโลกจะมาถึงเมื่อการล่วงประเวณีมีแพร่หลายผู้ชายจะเลียนแบบผู้หญิงและผู้หญิงจะเลียนแบบผู้ชายรากฐานสำคัญที่สุดที่เชื่อมสังคมเข้าด้วยกันและควบคุมความสัมพันธ์ของมนุษย์ในระดับอุดมคตินั้นได้แก่คุณค่าทางศีลธรรมอย่างไรก็ตามในสมัยของเรานั้นคุณค่าทางศีลธรรมที่ทำให้สังคมทำหน้าที่ต่อไปได้กำลังตกอยู่ใต้การคุกคามอันชั่วร้ายความใคร่เพศเดียวกันการค้าประเวณีการมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานและนอกการแต่งงานอาชญากรรมทางเพศสื่อลามกการละเมิดทางเพศและการเพิ่มจำนวนขึ้นของโรคที่เกี่ยวข้องกับเพศสัมพันธ์เหล่านี้คือเครื่องบ่งชี้สำคัญที่แสดงว่ามีการล่มสลายของคุณค่าทางศีลธรรมการเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วและการแพร่กระจายของความใคร่เพศเดียวกันเป็นเรื่องที่น่าสังเกตเป็นอย่างยิ่งทุกวันนี้พวกรักเพศเดียวกันสามารถจัดตั้งสมาคมและพรรคการเมืองได้ในระดับโลกกระทั่งยังสามารถแต่งงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายในบางประเทศแถมยังทำสงครามกับความเชื่อทางศาสนาโดยการต่อต้านความเชื่ออันศักดิ์สิทธิ์จากที่เราพบเห็นมาในทุกวันนี้ความใคร่เพศเดียวกันได้พัฒนามาจนถึงระดับที่กว้างไพศาลที่สุดและสูงที่สุดในช่วงเวลา4 ศตวรรษ
จากยุคของท่านศาสนทูตของพระเจ้าจนกระทั่งปัจจุบันมีหะดีษมากมายที่เปิดเผยให้เห็นว่าการยอมรับความใคร่เพศเดียวกันให้เป็นวิถีชีวิตธรรมดาเป็นเครื่องบ่งชี้อีกประการหนึ่งที่แสดงว่าวันสิ้นโลกนั้นใกล้เข้ามาเต็มที่แล้วประชาชนจะมัวเมาในความใคร่เพศเดียวกันและการเล่นเพื่อนการปฏิเสธศาสนาที่แท้จริงและคุณค่าทางศีลธรรมของอัลกุรอานยุคหนึ่งจะมาถึงอุมมะห์เมื่อประชาชนจะอ่านอัลกุรอานแต่มันจะไม่ไปเกินกว่าลำคอของพวกเขาคือเข้าไปถึงหัวใจยุคหนึ่งจะมาถึงประชาชนของฉันเมื่อมัสยิดจะมีประชาชนเต็มไปหมดแต่พวกเขาจะปราศจากการนำทางที่ถูกต้องหนึ่งในสัญญาณที่สำคัญที่สุดของยามอวสานนั้นได้แก่การละทิ้งศาสนาของอัลลอฮ์และศีลธรรมของอัลกุรอานโดยสิ้นเชิงยามอวสานจะเกิดขึ้นเมื่อองค์การอัลกุรอานถูกละเลยกฎเกณฑ์จอมปลอมจะถูกนำมาใช้ในนามของพระเจ้ามีการแยกลัทธินิกายในศาสนาการกำหนดกฎสภาวะจะถูกปฏิเสธการแสดงความเคารพภักดีปฏิบัติกันเพื่ออวดอ้างเท่านั้นและศาสนาจะถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือสนองจุดหมายส่วนบุคคลท่านศาสดาของเราได้เปิดเผยสัญญาณเหล่านี้ให้ทราบเมื่อ 1,400 ปีมาแล้วยามอวสานจะมาถึงเมื่อประชาชนเชื่อดวงดาวและปฏิเสธอัลกอดัรยุคหนึ่งจะมาถึงประชาชนของฉันเมื่ออัลกุรอานจะไม่เหลืออะไรนอกจากรูปแบบภายนอกของมันและอิสลามจะไม่เหลืออะไรนอกจากชื่อของมันและพวกเขาจะเรียกตัวเองด้วยชื่อนี้ถึงแม้พวกเขาจะเป็นประชาชนที่ห่างไกลจากอิสลามอย่างที่สุดก็ตามการแตกสลายทางสังคมการหย่าร้างจะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันจะมีโลกนอกสมรสเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนี่คือการปลาออกจากคุณค่าทางศีลธรรมอันสูงส่งอาทิความยุติธรรมสันติภาพความรักความเมตตาสงสารความดีงามเกียรติยศและการปกป้องสิทธิของผู้อื่นซึ่งศาสนาเป็นผู้นำมาโดยธรรมชาตินี่ยังจะนำมาซึ่งการล่มสลายทางสังคมด้วยเช่นกันกระบวนการล่มสลายทางสังคมนี้สำแดงตัวเองในลักษณะต่างๆกันเช่นการแตกสลายของครอบครัวการหย่าร้างเด็กนอกสมรสธุรกิจและการค้าที่ขาดจริยธรรมการทุจริตการฉ้อโกงความตึงเครียดความกังวลใจความทุกข์ใจการพึ่งพาสุราและยาเสพติดที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วผู้คนที่หลงเข้าสู่ความว่างเปล่าทางจิตวิญญาณเพราะเหตุผลเหล่านี้
จึงตกลงสู่เส้นทางอันมืดมิดบุคคลที่ไม่สามารถหาทางออกยังถลำเข้าสู่ความเกลียดชังที่รุนแรงยิ่งขึ้นไปอีกและทำให้ชีวิตของพวกเขาต้องจบลงข้อเท็จจริงที่ว่าข้อบ่งชี้เหล่านี้เพิ่มจำนวนขึ้นในช่วงศตวรรษสุดท้ายอย่างมากมายเป็นหนึ่งในสัญญาณที่แสดงว่าเรากำลังมีชีวิตอยู่ในยุคสุดท้ายและวันอวสานนั้นใกล้เข้ามาแล้วยามอวสานจะยังมาไม่ถึงจนกว่าการฆาตกรรมจะทวีจำนวนมากขึ้นยามนั้นจะเป็นปีของความสับสนผู้คนจะหลงเชื่อคนโกหกและไม่ยอมเชื่อคนที่พูดความจริงผู้คนจะไม่ไว้วางใจผู้ซื่อสัตย์แต่จะไว้ใจคนไร้สัตย์แท้จริงเมื่อยามอวสานปรากฏจะมีพยานเท็จและหลักฐานที่ปกปิดซ่อนเร้นการหลอกลวงและการช่อฉนจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาสินบนจะถูกเรียกหาเป็นของขวัญและจะถือกันว่าถูกกฎหมายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีบันทึกทางประวัติศาสตร์เปิดเผยว่าในตอนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาสังคมอาหรับยังไม่มีเทคโนโลยีที่ทำให้พวกเขานั้นสามารถทำการสำรวจธรรมชาติหรือจักรวาลได้นี่ก็หมายความว่าระดับของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในสมัยที่ท่านศาสดามูฮัมหมัดยังมีชีวิตอยู่และในสมัยของเรานั้นมีความแตกต่างกันจนเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยกระนั้นก็ตามวจนะของท่านศาสดาได้เปิดเผยให้เห็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่มากมายซึ่งจะเกิดขึ้นในยุคสุดท้ายบัดนี้ขอให้เรามาพิจารณาความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเหล่านี้ร่วมกันในยุคนั้นอายุขัยจะยาวมากขึ้นปัจจุบันช่วงชีวิตของคนเราโดยเฉลี่ยจะยาวมากกว่าช่วงชีวิตของคนในยุค 1,400 ปีที่แล้วคือในขณะที่ท่านนบีแจ้งข่าวดีเหล่านี้ให้ทราบความแตกต่างในเรื่องนี้ยังปรากฏให้เห็นแม้ในช่วงต้นและช่วงปลายของศตวรรษที่ 20ช่วงชีวิตที่ยาวขึ้นนี้เป็นผลมาจากบริการในด้านสุขภาพที่พัฒนาขึ้นเพราะความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางการแพทย์นอกจากนี้พัฒนาการของวิชาพันธุศาสตร์และโครงการจีโนมของมนุษย์ที่ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วยังจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในสาขาที่เกี่ยวกับสุขภาพอีกด้วยความก้าวหน้าเหล่านี้เป็นไปในระดับที่ผู้คนซึ่งมีชีวิตอยู่ในยุคต้นๆไม่เคยคาดคิดมาก่อนยามอวสานจะยังมาไม่ถึงจนกว่าผู้คนจะแข่งขันกันในการสร้างอาคารสูงถ้าเราดูประวัติศาสตร์ของสถาปัตยกรรมและวิศวกรรมเราจะพบว่าเริ่มมีการสร้างอาคารหลายชั้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 นี่เอง
ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการแพร่หลายของเหล็กกล้าและลิฟต์ไฟฟ้าทำให้การสร้างตึกระฟ้ารวดเร็วขึ้นสิ่งที่ฮาดิสกล่าวไว้เป็นความจริงแล้วคือผู้คนจะแข่งขันกันในการสร้างอาคารสูงๆและชาติต่างๆจะชิงดีชิงเด่นกันเพื่อดูว่าใครสามารถสร้างตึกระฟ้าที่สูงที่สุดในโลกได้วันอวสานจะยังมาไม่ถึงจนกว่าเวลาจะผ่านไปอย่างรวดเร็วระยะทางที่ไกลมากๆจะใช้เวลาเดินทางเพียงช่วงสั้นๆในยุคของเราเครื่องบินเร็วกว่าเสียงรถไฟและพาหนะสมัยใหม่อื่นๆสามารถเดินทาง 2-3 ชั่วโมงได้ระยะทางไกลเท่ากับที่เคยใช้เวลาแรมเดือนในอดีตโดยสามารถเดินทางได้ง่ายดายกว่าสะดวกกว่าและปลอดภัยกว่าสัญญาณตามฮาร์ดดิสก์เป็นความจริงขึ้นในลักษณะนี้นั่นเองข้อความที่ว่าเวลาจะผ่านไปอย่างรวดเร็วในฮาร์ดดิสก์แรกสามารถทำความเข้าใจได้ตามในที่กล่าวมาจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าท่านศาสนทูตของพระเจ้าระบุว่าในยุคสุดท้ายนั้นการทำสิ่งต่างๆให้แล้วเสร็จจะใช้เวลาสั้นกว่าในสมัยอื่นๆมากแท้จริงความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ได้ทำให้ภารกิจทุกอย่างสำเร็จลุล่วงในช่วงเวลาสั้นกว่ามากและยังทำให้บรรลุผลดีกว่ามากเช่นกันมีฮาร์ดดิสก์คล้ายๆกันอีกฮาร์ดดิสก์หนึ่งกล่าวไว้ในทำนองเดียวกันยามอวสานจะยังมาไม่ถึงจนกว่าเวลาจะย่นย่อลงปีเป็นเหมือนเดือนเดือนเป็นเหมือนสัปดาห์สัปดาห์เป็นเหมือนวันวันเป็นเหมือนชั่วโมงและชั่วโมงเป็นเหมือนช่วงที่ไฟลุกโชนขึ้นตัวอย่างเช่นเมื่อหลายร้อยปีมาแล้วการสื่อสารระหว่างทวีปต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ขณะที่ในปัจจุบันนั้นใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีผ่านอินเทอร์เน็ตและดาวเทียมที่ใช้เทคโนโลยีการสื่อสารสมัยใหม่ปัจจุบันสามารถพิมพ์หนังสือได้หลายล้านเล่มในระยะเวลาที่เคยใช้เขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งในสมัย 2-3 ศตวรรษที่ผ่านมาสิ่งที่ทำเป็นประจำทุกวันเช่นการทำความสะอาดการปรุงอาหารและการดูแลเด็กไม่ต้องใช้เวลาเนิ่นนานเพราะความช่วยเหลือของความน่าพิศวงทางเทคโนโลยีกล่าวไปแล้วเมื่อเรามองไปยังเทคโนโลยีของปัจจุบันเราได้เห็นพัฒนาการทุกอย่างดังฮาร์ดดิสก์ของท่านนบีระบุเอาไว้วันอวสานจะยังมาไม่ถึงจนกว่าเสียงของบุคคลผู้หนึ่งจะพูดกับตัวเองฮะดีษของท่านนบีระบุถึงการพัฒนาของเทคโนโลยีการสื่อสารโดยถ้อยคำดังที่กล่าวมาเพราะบุคคลผู้หนึ่งจะได้ยินเสียงของตนเองเมื่อแรกสุดจะต้องมีการบันทึกเสียงก่อนแล้วจึงมีการฟังการบันทึกเสียงและเทคโนโลยีการผลิตเป็นผลิตผลของศตวรรษที่ 20 นี่เองฮะดีษอื่นๆที่ระบุถึงการพัฒนาของเทคโนโลยีการสื่อสารที่จะบังเกิดขึ้นใกล้วันอวสานนั้นมีใจความดังนี้เสียงหนึ่งจะเรียกเขาด้วยชื่อและแม้กระทั่งผู้คนในตะวันออกและตะวันตกจะได้ยินมันเสียงนี้กระจายไปทั่วโลกและทุกชาติจะได้ยินมันด้วยภาษาของตนเอง
เสียงหนึ่งจากท้องฟ้าที่ทุกคนจะได้ยินด้วยภาษาของตนเองฮะดิษเหล่านี้กล่าวถึงเสียงหนึ่งที่จะได้ยินกันทั่วโลกด้วยภาษาของตนเองเห็นได้ชัดว่านี่หมายถึงวิทยุโทรทัศน์และวิธีการสื่อสารอื่นๆมันคือปาฏิหาริย์เมื่อ 1,400 ปีมาแล้วท่านศาสดากล่าวถึงการพัฒนาอย่างหนึ่งซึ่งแม้เมื่อ 100 ปีมาแล้วยังเป็นเรื่องที่ไม่เคยมีการคิดมาก่อนเลยดวงจันทร์แยกออกSo far in this film, we have been looking at portents of doomsday in the light of the hadiths handed down to us by the Prophet Muhammad. ในสารคดีเรื่องนี้เท่าที่ผ่านมาเราได้พิจารณาสัญญาณต่างๆของวันอวสานโดยอาศัยหะดีษที่ท่านศาสดามูฮัมหมัดถ่ายทอดให้กับเราเป็นเครื่องนำทางและเราได้ประจักษ์แล้วว่าแท้จริงช่วงเวลาที่เรากำลังมีชีวิตอยู่นี้คือช่วงเวลาที่ถูกระบุเป็นยุคสุดท้ายก่อนวันอวสานเพียงเล็กน้อยอย่างไรก็ตามหะดีษไม่ได้เป็นถ้อยแถลงเพียงประการเดียวที่บรรจุเงื่อนงำเกี่ยวกับวันสุดท้ายยังมีองค์การในอัลกุรอานมากมายที่พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันองค์การเหล่านี้ส่วนใหญ่อธิบายเหตุการณ์วุ่นวายที่มากับวันอวสานและบางเหตุการณ์เข้าใจกันว่าจะหมายถึงสัญญาณต่างๆขณะที่วันอวสานใกล้เข้ามาหนึ่งในสิ่งเหล่านี้ปรากฏอยู่ในซูเราะห์อัลกอมัรกอมัรเป็นชื่อของซูเราะห์ที่54ในอัลกุรอานในภาษาไทยหมายถึงดวงจันทร์องค์การแรกของซูเราะห์นี้ถือว่าบรรจุข่าวสารที่สำคัญยิ่งเกี่ยวกับยามอวสานยามอวสานได้ใกล้เข้ามาแล้วและดวงเดือนได้แยกออกคำว่าแยกออกที่ใช้ในองค์การนี้มาจากคำว่าชักกอในภาษาอาหรับซึ่งหมายความหลายในด้วยกันในหนังสืออธิบายอัลกุรอานบางเล่มให้ความหมายว่าแยกออกแต่คำว่าชักกอในภาษาอาหรับหมายถึงไถหรือพรวนดินอีกด้วยหนึ่งในองค์การอัลกุรอานที่ใช้คำในความหมายนี้ได้แก่เราได้หลั่งน้ำฝนลงมามากมายอย่างไรและเราได้แยกแผ่นดินออกเป็นกระบี่และเราได้ให้เมล็ดพืชงอกงามจากแผ่นดินและองุ่นและพืชผักและมะกอกและอินทผลัมความหมายของชักกอณที่นี้ไม่ใช่แยกออกแต่มันหมายถึงการไถดินมากกว่าถ้าเราย้อนกลับไปในปี 1969 เราจะพบถึงในข้อพิศวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอัลกุรอานการทดลองที่กระทำบนพื้นผิวดวงจันทร์ในวันที่ 20 กรกฎาคม 1969 อาจจะหมายถึงข่าวที่อัลกุรอานได้แจ้งไว้เมื่อ 1,400 ปีมาแล้วก็ได้ในวันนั้นมนุษย์อวกาศได้เหยียบเท้าลงบนดวงจันทร์โดยการขุดพื้นผิวของดวงจันทร์มนุษย์อวกาศได้ทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์และเก็บตัวอย่างของหินและดินบนดวงจันทร์ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งก็คือพัฒนาการเหล่านี้สอดคล้องกับถ้อยแถลงในองค์การดังกล่าวอย่างแท้จริงสรุป In this film, we have examined many social developments that occurred in the 20th century and are still being experienced today. ในสารคดีเรื่องนี้
เราได้ทำการสำรวจพัฒนาการทางสังคมในหลายประการ ซึ่งอุบัติขึ้นในศตวรรษที่ 20 และยังคงประสบพบเห็นอยู่ในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ของสิ่งเหล่านี้ได้แก่พัฒนาการที่ท่านศาสดามูฮัมหมัดได้เคยเปิดเผยให้ทราบเมื่อ 1,400 ปีมาแล้ว ท่านศาสดาใช้คำว่ายามอวสานเพื่อหมายถึงช่วงเวลาที่จะประสบกับเหตุการณ์เหล่านี้ และยังได้ระบุว่าเหตุการณ์เหล่านี้ในบางเหตุการณ์เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่ายามอวสานใกล้เข้ามาแล้ว นอกจากเรายังได้รู้เห็นว่าสัญญาณทั้งหมดนี้อุบัติขึ้นมาในปัจจุบันได้อย่างไร เราจะต้องไม่ลืมว่าสัญญาณที่อุบัติขึ้นทุกอย่างนั้นล้วนแสดงให้เห็นว่ายามอวสานใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วและยังเตือนให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการหวนคืนสู่ศีลธรรมของอัลกุรอานอย่างเร่งด่วนส่วนใหญ่ผู้คนในสมัยของเราไม่ยอมพิจารณาเรื่องราวเหล่านี้หรือปฏิเสธที่จะพูดถึงมันการพูดถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือการชมภาพยนตร์เกี่ยวกับความตายหรือภัยพิบัติเป็นสิ่งที่รับไม่ได้สำหรับพวกเขาสิ่งที่พวกเขาพยายามทำนั้นได้แก่การหลบหนีออกจากความหวาดกลัวที่ความคิดเกี่ยวกับวันอวสานสะกิดให้เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามวันอวสานที่จะอุบัติขึ้นนั้นเป็นความจริงที่ไม่มีวันหลีกเลี่ยงได้เลยพระเจ้าได้ทรงเปิดเผยว่าวันอวสานกำลังใกล้เข้ามาตามความในองค์การที่กล่าวไปแล้วและเพราะว่ายามอวสานนั้นจะมาถึงไม่มีการคลางแคลงในข้อนั้นสัญญาณต่างๆที่ระบุในหะดีษและองค์การอัลกุรอานกำลังทยอยอุบัติขึ้นเรื่อยๆในสมัยปัจจุบันพัฒนาการที่ไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนกำลังปรากฏให้เห็นในยุคที่เรากำลังมีชีวิตอยู่นี้เราไม่ควรจะเพิกเฉยต่อสัญญาณเหล่านี้ของพระเจ้าแต่จะต้องใช้สัญญาณเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์เท่าที่จะเป็นไปได้ให้ดีที่สุดสัญญาณของยามอวสานเป็นเครื่องเตือนสติอันยิ่งใหญ่และยังเป็นข้อตักเตือนสำหรับพวกเราทุกคนสัญญาของพระเจ้าเป็นความจริงโดยแท้แน่นอนไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงสัญญาของพระองค์หรือขัดขวางไม่ให้สัญญาเหล่านั้นปรากฏเป็นความจริงขึ้นมาได้ก่อนจบสารคดีเรื่องนี้ขอฝากองค์การอัลกุรอานมาให้ผู้ชมทุกท่านพิจารณาดังนี้คือจงกล่าวเถิดบรรดาการสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์ในไม่ช้าพระองค์จะทรงเผยสัญญาณทั้งหลายของพระองค์ให้พวกเจ้าเห็นและพวกเจ้าจะรู้จักมัน